หนักเลยว่ะมึงกูว่ารอให้เบาแล้วให้ไปดีกว่าพี่พัดใต้อยู่ที่ไหนอ่ะลงไอ้เชี่ยลงเป็นไรเนี่ยลงช่วยด้วยใครเป็นไรช่วยด้วยเป็นไรเนี่ยช่วยด้วยเป็นอะไรด้วยแสงใต้พี่พัดใต้เจ็บใต้อยู่ที่ไหนใต้บอกพี่ดอยแม่เพียงน้ำแม่เพียงน้ำใต้รออยู่ที่นั่นนะเดี๋ยวพี่ไปรับเดี๋ยวพี่ไปถามใต้แสงใต้พี่พัดพี่เป็นห่วงมากนะรู้ไหมพี่พัดหาตายเจอได้ไงพี่ต้องหาใต้เจออยู่แล้วอย่าลืมสิเราเป็นโซลเมทกันนะลูกไหวไหมโอ๊ยเจ็บเหรอใต้เหมือนข้อเท้าใต้จะพลิกอะครับมาขนาดไหมพี่พันครับได้เขาพักก่อนดีกว่าได้ค่อยเดี๋ยวพี่ขอดูหน่อยนะโอ๊ยเจ็บเหรอนิดนึงนะนี่เจ็บไหมพี่ว่าขาใต้น่าจะพลิกอะเดี๋ยวพักก่อนนะพี่ถอด
ฮัลโหลพี่กุ้งครับ ผมเจอแสงใต้แล้วนะครับ ปลอดภัยดีครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ตีนดอยแม่เพลียงครับ ถ้ารถสามารถขึ้นมารับได้แล้วเนี่ย ผมรบกวนพี่กุ้งส่งรถขึ้นมารับหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษเรื่องอะไร ก็ที่ทำให้เรื่องวุ่นวายไปหมดอะพี่พัดรู้ไหมต้ายไม่เคยโกรธพี่พัดหรือพี่นาราเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวันนี้หรือ2 เดือนที่แล้วอะแต่การที่ต้ายเห็นพี่พัดกับพี่นางตัดกันไม่ขาดมันทำให้ต้ายสับสนและไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ของพวกเราอะว่าจริงๆแล้ว เราเป็นคู่แท้กัน หรือพวกเราแค่เชื่อกันไปเองเพราะพี่พัดกับพี่นาราเองก็เหมาะสมกันมากเลยนะครับ นี่พี่ตั้งใจทำให้แฟนเก่าเลยนะเนี่ย แฟนเก่า พอดีแฟนเก่าพี่เขาเป็นสัตวแพทย์ที่มาค่ายนี้ด้วยอ่ะ พอพี่รู้ข่าว ก็เลยตั้งใจจะตามมางอเขาถึงที่นี่เลย แล้วเรื่องทั้งหมดเนี้ยมันก็ทำให้ต้าตัดสินใจขึ้นมายอดดอยบนนั้นนะด้วยตัวคนเดียวต้าจำที่พี่พัดบอกได้นะว่าต้าจะเข้าใจอะไรบางอย่างเอง ถ้าต้าขึ้นมาถึงยอดดอยแม่เพลียงได้อะต้าก็เลยอยากขึ้นไปถึงเร็วๆอยากรู้จักตัวเอง อยากเข้าใจตัวเองมากขึ้น แต่พี่พัดรู้อะไรไหมโคตรจะปวดเลยนะ กับการที่เราไม่เข้าใจอะไรเลยอะแต่เรารู้สึกกับมันมากๆอะ พี่ไม่กดอะไรใต้เลยนะ แล้วพี่ก็อยากให้ใต้รู้ด้วยว่า ใต้คือคนที่พี่รักมากที่สุด ต่อให้โลกของเรามันจะไม่มีเรื่องของโซลเมต โลกหูดับ หรือว่าความเชื่อที่เรา2 คนเชื่อกันอยู่ตอนเนี้ย พี่ก็ยังเลือกที่จะรักป้ายนะ